สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาทำกล้วยไข่เชื่อมกันค่ะ เรามาลองดูเทคนิควิธีการทำกันเลยนะคะ ในการคัดเลือกกล้วยไข่ที่เราจะนำมาเชื่อมนะคะ เราก็จะเลือกกล้วยไข่ที่มีลักษณะที่ก็คือจะไม่สุกมากนะคะ แล้วก็จะยังมีความห่ามของกล้วยอยู่นะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาล้างกล้วยให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ตัดเป็นลูกๆไว้ใส่ในถาดไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเตรียมน้ำเชื่อมนะคะ ก็คือในน้ำเชื่อมนั้นนะคะ ก็จะมีเตรียมใส่น้ำลงไปนะคะ ตั้งกระทะทองนะคะ หรือว่าจะเป็นหม้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาล1กิโลนะคะ เราก็จะใส่น้ำประมาณ1,000 ml นะคะ หรือว่า700ถึง 1,000 ml ก็ได้นะคะ เราจะใส่น้ำเยอะถ้าเราใส่น้ำพอดีนะคะ เราก็จะไม่ต้องเคี่ยวน้ำตาลนานนะคะ ถ้าเราใส่น้ำน้อยๆนะคะ ก็คือเราจะได้น้ำตาลก็จะได้มีความหนึบหรือว่ามีความเป็นน้ำเชื่อมเร็วขึ้นนะคะ เมื่อน้ำตาลสุกดีแล้วนะคะ เราใส่ใบเตยลงไปนะคะ ใส่ใบเตยลงไปแล้วก็เมื่อน้ำเชื่อมได้ที่แล้วนะคะ จะมีลักษณะเหมือนยางมะตูมนะคะ เราก็เริ่มปอกกล้วยเลย เราก็จะเริ่มปอกกล้วยใส่นะคะในน้ำเชื่อมนะคะ วิธีการปอกนะคะ เราก็จะปอกในลักษณะที่ตัดหัวตัดท้ายของกล้วยนะคะ เราก็ใช้มีดกรีดตรงเปลือกกล้วยนะคะเมื่อกรีดเสร็จแล้วนะคะ กล้วยก็จะมีเหมือนเส้นนะคะ เส้นใยของกล้วยนะคะ เราก็ต้องตัดออกหรือว่าดึงออกให้หมดนะคะ ลักษณะจะมีเส้นนะคะถ้าไม่แล้วเราก็นำใส่ในน้ำเชื่อมเลยนะคะ ในลักษณะของไฟที่เราใช้นะคะเราจะใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ในน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ย ให้พอดีนะคะ หรือว่าเหมาะกับตัวน้ำเชื่อมไม่ให้ใส่จนล้นหรือว่ามากจนเกินไปนะคะ เราจะไม่ใส่กล้วยเกินน้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำเชื่อมเริ่มเดือดแล้วเนี่ยตัวกล้วยก็จะพองขึ้นนะคะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ดูให้พอดีนะคะสำหรับน้ำให้เหมาะสมกันนะคะระหว่างน้ำเชื่อมกับกล้วยนะคะ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะต้องคนนะคะคอยกลับนะคะใช้ไม้พายหรือว่าทัพพีนะคะคอยกลับกล้วยนะคะให้ถึงน้ำเชื่อมนะคะให้ตัวแล้วก็จะเห็นได้ว่าจะกล้วยเริ่มพองขึ้นนะคะอันนี้ก็คือกล้วยจะดูดน้ำเชื่อมแล้วก็มีขยายนะคะในลักษณะเหมือนกล้วยจะมีผิวสัมผัสหรือว่ามีลักษณะผิวที่ขยายขึ้นนะคะทางภาพแล้วก็จะมีฟองเมื่อน้ำเชื่อมเริ่มเดือดนะคะ ก็จะมีฟองนะคะเราก็ต้องใช้ทัพพีนะคะช้อนฟองออกมานะคะค่อยๆช้อนฟองออกมาไม่ให้ฟองนั้นอยู่ในตัวน้ำเชื่อมนะคะเพราะว่าถ้ามีฟองเยอะนะคะน้ำเชื่อมก็จะดำนะคะเราจะเห็นว่ากล้วยนะคะเริ่มใช้ได้แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อกล้วยนะเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะเราก็เทคนิคอันหนึ่งก็คือจะให้กล้วยนั้นมีสีนะคะมีจะทำให้กล้วยนั้นมีความนวลนะคะแล้วก็ใสนะคะน้ำเชื่อมใสนวลผิวกล้วยมีความใสนะคะเงานะคะใสและเงานะคะเราก็ใช้เทคนิคโดยการเมื่อสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปด้วยนะคะก่อนที่เราจะตักขึ้นมานี่นะคะเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะในลักษณะของกล้วยประมาณ10ลูกเนี่ยค่ะเราก็จะใส่น้ำเชื่อมใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆตักก่อนเราก็จะดับไฟนะคะก็คือดับเตาแก๊สนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ในน้ำเชื่อมสักพักหนึ่งแล้วเราก็ตักนำมาใส่ในจานในภาชนะนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำน้ำกะทินะคะโรยหรือว่าราดหน้าตัวกล้วยกันนะคะน้ำกะทิที่เราใช้ในวันนี้นะคะเราจะเป็นกะทิสดนะคะเราจะไม่ได้ใส่ตัวแป้งข้าวเจ้าลงไปแต่ถ้าใครอยากให้ตัวน้ำกะทินั้นมีความข้นมากขึ้นนะคะเราก็อาจจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปได้นะคะในอัตราส่วนที่เราเตรียมไว้เลยนะคะในตรงนี้นะคะหลังจากเราตั้งนะคะ
ใส่นำกะทิใส่ลงไปในหม้อแล้วนะคะแล้วก็จุดนะคะจุดแก๊สจุดไฟนะคะเราก็ใส่ใบเตยลงไปเมื่อใส่ลงใบเตยลงไปแล้วนะคะเราก็ยังต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำกะทินั้นแตกมันนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำกะทิเริ่มข้นแล้วนะคะเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็ทำการปิดนะคะปิดแก๊สนะคะปิดแก๊สนะคะแล้วก็เมื่อปิดแล้วนะคะเมื่อปิดไฟหรือว่าปิดแก๊สแล้วเนี่ยนะคะปิดหรือยกออกจากเตาแล้วนะคะเราก็ยังต้องคนตัวน้ำกะทิอยู่นะคะเพราะว่าน้ำกะทิยังมีความร้อนอยู่นะคะถ้าเราปล่อยทิ้งไปเลยเนี่ยจะทำให้น้ำกะทินั้นแตกมันนะคะก็จะไม่น่าก็คือจะไม่เหมาะสำหรับที่เราจะนำไปรับประทานกับกล้วยนะคะกับหลังจากนั้นเราก็จะได้น้ำกะทินะคะแล้วก็พร้อมเสิร์ฟตักใส่ถ้วยนะคะแล้วก็พร้อมรับประทานนะคะในลักษณะของกล้วยเชื่อมนะคะที่มีสีสันสวยงามนะคะโดยวิธีการเชื่อมที่เราทำนะคะออกมาได้อย่างสวยงามนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะนั่นคือกล้วยไข่เชื่อมค่ะนะคะน่าทานใช่ไหมคะนะคะกล้วยไข่ค่ะนะคะเรามาทำความรู้จักกับกล้วยไข่กันสักนิดนึงนะคะกล้วยไข่ที่นิยมในปัจจุบันนะคะในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก็มี 2-3 สายพันธุ์ดังนี้นะคะสายพันธุ์กำแพงเพชรค่ะนะคะก็เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะผิวเปลือกบางผลเล็กเนื้อมีสีเหลืองนะคะแล้วก็รสชาติหวานนะคะลูกกลมๆนะคะผิวเต่งๆนะคะต่อไปค่ะสายพันธุ์ที่2ค่ะเป็นกล้วยไข่พัตตะบองค่ะนะคะรสชาติหวานอมเปรี้ยวผลมีขนาดใหญ่กว่าพันธุ์กำแพงเพชรนะคะบางครั้งเนี่ยนะคะจะเข้าใจผิดนะคะคือมีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะระหว่างกล้วยไข่นะคะกล้วยพันธุ์สาวตกตึกนะคะหรือสาวโดดตึกนะคะแล้วก็กล้วยสายพันธุ์ของพัตตะบองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอาจจะมีลักษณะใกล้เคียงกันมากนะคะแต่ในปัจจุบันนะคะกล้วยไข่ที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์นะคะนั่นคือกล้วยไข่เกษตรศาสตร์2ค่ะนะคะซึ่งให้ผลดกนะคะผลสุกเป็นสีเหลืองและมีรสชาติหวานหอมค่ะนะคะสายพันธุ์นี้ก็จะได้รับความนิยมนะคะแล้วก็เกษตรกรเนี่ยก็จะปลูกมากขึ้นนะคะในปัจจุบันนี้นอกเหนือจากสายพันธุ์กำแพงเพชรค่ะนะคะกล้วยเชื่อมค่ะนะคะมีขั้นตอนที่สำคัญนะคะในการทำดังนี้ค่ะ 1. การเลือกกล้วยการเตรียมกล้วยนะคะ 2. ขั้นตอนการเชื่อมกล้วยนะคะ 3. ขั้นตอนการทำน้ำกะทิค่ะนะคะซึ่งคลิปการทำกล้วยไข่เชื่อมนี้นะคะจะนำเสนอโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์กาญจนาเฟื่องศรีนะคะอาจารย์ประจำหลักสูตรคกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะนะคะเริ่มตั้งแต่การเลือกกล้วยเลยนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงสายพันธุ์ไปแล้วนะคะการเลือกกล้วยนะคะกล้วยจะต้องเป็นกล้วยที่มีเปลือก2สีค่ะนะคะบางท่านเรียกว่าเปลือกสีกระดังงานะคะนั่นก็คือมีเขียวอมเหลืองนั่นเองนะคะมีสีเขียวอมเหลืองถ้ากล้วยเขาสุกเกินไปนะคะการนำไปเชื่อมนะคะกล้วยเขาก็จะเละนะคะถ้ากล้วยนะคะดิบเกินไปนะคะหรือมีสีอมเขียวมากนะคะการนำไปเชื่อมเนี่ยกล้วยเราก็จะแข็งแล้วก็รสชาติไม่อร่อยนะคะในส่วนของกระบวนการเชื่อมกล้วยนะคะอาจารย์เขาเตรียมกล้วยแล้วก็ไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะเนื่องจากอาจารย์เขาปอกกล้วยนะคะแล้วก็สัมผัสอากาศเพียงแป๊บเดียวนะคะแล้วก็นำลงเชื่อมเลยนะคะในเทคนิคนี้นะคะก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่ถ้านะคะต้องการให้ผิวนะคะผิวของกล้วยเนี่ยนะคะแข็งมากขึ้นนะคะหรือกล้วยผิวของกล้วยที่เราปอกแล้วเนี่ยสัมผัสอากาศระยะหนึ่งเนี่ยนะคะก็นำกล้วยไปแช่น้ำปูนใสนะคะแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยนะคะจึงนำลงเชื่อมอีกครั้งหนึ่งได้ต่อไปได้นะคะในกระบวนการเชื่อมกล้วยค่ะนะคะในขั้นตอนในช่วงแรกเนี่ยนะคะก็จะให้น้ำเชื่อมเนี่ยเดือดใช่ไหมคะน้ำเชื่อมเดือดพอข้นนะคะแล้วจึงใส่กล้วยลงไปใส่กล้วยลงไปแล้วนะคะก็ต้องให้ส่วนผสมเนี่ยเดือดที่สำคัญกล้วยนะคะจะต้องมีปริมาณที่ไม่มากไปกว่าน้ำเชื่อมในกระทะนะคะนั่นหมายความว่ากล้วยจะต้องจมลงนะคะกับไป
กับน้ำเชื่อมนะคะถ้ากล้วยที่โผล่ขึ้นมานะคะหรือน้ำเชื่อมน้อยเนี่ยนะคะกล้วยเราเนี่ยก็จะสุกไม่ทั่วถึงแล้วก็กล้วยก็จะดำด้วยนะคะไม่เป็นสีเหลืองทองนะคะอ่าในส่วนของการใช้ไฟนะคะช่วงแรกของการเชื่อมนะคะจะใช้ไฟกลางนะคะเพื่อให้กล้วยสุกนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมเดือดนะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะเราสามารถเบาไฟลงได้นะคะเพื่อให้น้ำเชื่อมเนี่ยนะคะซึมเข้าสู่ตัวกล้วยนะคะให้กล้วยมีความฉ่ำนะคะเบาไฟไประยะหนึ่งนะคะพอกล้วยนะคะพองฟูนะคะพองฟูแล้วหรือกล้วยเนี่ยนะคะเดือดฟูแล้วเนี่ยนะคะก็เบาไฟลงนะคะแล้วก็เชื่อมกล้วยต่อนะคะด้วยไฟอ่อนไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็จึงพอกล้วยเคลือบเงาทั่วถึงแล้วนะคะก็จึงตักขึ้นนะคะสำหรับการทำน้ำกะทินะคะอาจารย์ผู้สอนใช้น้ำกะทิสดนะคะอาจารย์ให้เทคนิคไว้ก็คือต้องคนสม่ำเสมอเพราะว่ากะทิสดนะคะสำคัญมากเขาจะแตกมันได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นต้องคนกะทิสม่ำเสมอแม้แต่นะคะการยกลงหรือตอนที่ยกลงจากเตาแล้วก็ยังต้องคนกะทินะคะเพื่อไม่ให้กะทิเป็นลูกนะคะหรือกะทิแตกมันนั่นเองนะคะเอ่อนะคะสำหรับตำรับนะคะเรามาดูคุณค่าทางโภชนาการกันสักนิดนึงนะคะจะเห็นว่าเป็นตำรับที่ทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะทำได้ง่ายๆเนี่ยนะคะแต่นะคะคุณประโยชน์นะคะก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะกล้วยไข่100 กรัมนะคะให้พลังงาน122กิโลแคลอรี่นะคะแล้วก็ในคุณลักษณะทางยานะคะก็ช่วยรักษาอาการท้องผูกแก้อาการเสียดท้องนะคะป้องกันโรคโลหิตจางนะคะลดอันตรายจากความดันโลหิตสูงบำรุงสมองนะคะแล้วก็กล้วยช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะคะให้เป็นปกติค่ะนะคะในสัดส่วนผสมของกล้วยเชื่อมนะคะก็จะประกอบด้วยกล้วยไข่30 ลูกน้ำเปล่า1 ลิตรน้ำตาลทราย1 กิโลกรัมนะคะอาจารย์กาญจนาได้ใช้สัดส่วน1:1นะคะระหว่างน้ำเปล่าและน้ำตาลทรายนะคะหรืออาจารย์เว้นวรรคไว้ว่าอาจจะใช้น้ำตาลทรายที่700ถึง 1,000 กรัมก็ได้นะคะคือ7ขีด8ขีด9ขีดถึง1กิโลก็ได้นะคะใช้ใบเตยค่ะนะคะช่วยให้ส่วนผสมเรามีความหอมนะคะแล้วก็ใช้น้ำมะนาวนะคะหยดในตอนสุดท้ายนะคะเพื่อให้กล้วยเชื่อมของเราเนี่ยนะคะใสนะคะในส่วนผสมของกะทิราดหน้านะคะก็จะประกอบด้วยกะทิ1 กิโลกรัมนะคะแล้วก็แป้งข้าวเจ้านิดหนึ่งนะคะหรือจะทำสัดส่วนกะทิน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะอาจจะไม่ต้องใช้แป้งข้าวเจ้าหรือใช้แป้งข้าวเจ้าในปริมาณที่น้อยลงนะคะมีเกลือนะคะแล้วก็ใบเตยนะคะเพื่อให้ส่วนผสมมีกลิ่นหอมนะคะสำหรับกล้วยไข่เชื่อมนะคะก็จะมีขั้นตอนและวิธีการทำส่วนผสมต่างๆดังตามนี้นะ